วิธีกินแซ่บผมจับผมว่าคุณจะอ้วกแตก ทำไมวะ เลี่ยนเหรอ หอยอะ อ้วนเนี่ย แพ้เหรอ มันขาวปะ ไม่ขาวมันเป็นตุกแล้วขาวได้ไงวะ หอยมิด